ดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องทดสอบตัว Boswick นะครับรุ่น BS 654 TX ตัวนี้เป็นลำโพงแบบ3ทางนะครับมี Tweeter เสียงกลางแล้วก็ตัว Woofer นะครับว่าได้เรื่องตัวสเปคนะฮะเสียงที่ทำได้อยู่ที่65 Hz ถึง20 kHz ถ้าดูจากสเปคนี่หมายความว่าน่าจะทำเสียงกลางถึงแหลมได้ดีการตอบสนองอยู่ที่89เดซิเบลนะฮะกำลังสูงสุดที่120วัตต์อันนี้ก็บอกขนาดแม่เหล็ก10ออนซ์ไวขนาด25มิลนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างมาแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวสายการบรรจุก็บรรจุมาโดยใช้แพ็กเกจโฟมนะในการป้องกันการกระแทกก็มีสายไฟนะครับที่เห็นอันนี้คือพวกที่เอาไว้ยึดกับตัวหน้ากากนะครับแล้วก็คู่มือทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวลำโพงกันดีกว่าในชุดของลำโพงก็จะประกอบด้วยตัวหน้ากากนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูที่ตัวลำโพงกันตัวลำโพงนะครับขอบเป็นขอบยางซิลิโคนแบบนิ่มเลยอันนี้นิ่มมากเดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับใส่ตัวตู้ลำโพงนะครับตัวนั้นแล้วก็ทดสอบเสียงกันดูลืมบอกนะครับตัวแม่เหล็กนะฮะมีตัวพลาสติกนะครับครอบตัวแม่เหล็กมาให้ด้วยโอเคเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยดีกว่า笑声让我想起我的那些花儿，在我生命每个角落静静为我开着。我曾以为我会永远守在她身旁，今天我们已经离去在人海茫茫，他们都老了吧？他们在哪里呀？我们就这样各自奔天涯。啦啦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 啦，想他。啦啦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 ，他还在开吗？啦啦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 啦，去
Thank